ว่าด้วยความรักสี่แบบ 1. ความรักเกิดจากความรักภิกษุทั้งหลายในกรณีนี้มีบุคคลซึ่งเป็นที่ปรารถนารักใคร่พอใจของบุคคลหนึ่งมีบุคคลพวกอื่นมาประพฤติกระทำต่อบุคคลนั้นด้วยอาการที่น่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจบุคคลโน้นก็จะเกิดความพอใจขึ้นมาอย่างนี้ว่าบุคคลเหล่านั้นประพฤติกระทำต่อบุคคลที่เราปรารถนารักใคร่พอใจด้วยอาการที่น่าปรารถนาน่ารักใคร่พอใจดังนี้บุคคลนั้นชื่อว่าย่อมทำความรักให้เกิดขึ้นในบุคคลเหล่านั้นภิกษุทั้งหลายอย่างนี้แลเรียกว่าความรักเกิดจากความรัก 2. ความเกลียดเกิดจากความรักภิกษุทั้งหลายในกรณีนี้มีบุคคลซึ่งเป็นที่ปรารถนารักใคร่พอใจของบุคคลหนึ่งมีพวกอื่นมาประพฤติกระทำต่อบุคคลนั้นด้วยอาการที่ไม่น่าปรารถนาไม่น่ารักใคร่พอใจบุคคลโน้นก็จะเกิดความไม่พอใจขึ้นมาอย่างนี้ว่าบุคคลเหล่านั้นประพฤติกระทำต่อบุคคลที่เราปรารถนารักใคร่พอใจด้วยอาการที่ไม่น่าปรารถนาไม่น่ารักใคร่พอใจดังนี้บุคคลนั้นชื่อว่าย่อมทำความเกลียดให้เกิดขึ้นในบุคคลเหล่านั้นภิกษุทั้งหลายอย่างนี้แลเรียกว่าความเกลียดเกิดจากความรัก 3. ความรักเกิดจากความเกลียดภิกษุทั้งหลายในกรณีนี้มีบุคคลซึ่งไม่เป็นที่ปรารถนารักใคร่พอใจของบุคคลหนึ่งมีบุคคลพวกอื่นมาประพฤติกระทำต่อบุคคลนั้นด้วยอาการที่ไม่น่าปรารถนาไม่น่ารักใคร่พอใจบุคคลโน้นก็จะเกิดความพอใจขึ้นมาอย่างนี้ว่าบุคคลเหล่านั้นประพฤติกระทำต่อบุคคลที่เราไม่ปรารถนารักใคร่พอใจด้วยอาการที่ไม่น่าปรารถนาไม่น่ารักใคร่พอใจดังนี้บุคคลนั้นชื่อว่าย่อมทำความรักให้เกิดขึ้นในบุคคลเหล่านั้นภิกษุทั้งหลายอย่างนี้แลเรียกว่าความรักเกิดจากความเกลียด 4. ความเกลียดเกิดจากความเกลียดภิกษุทั้งหลายในกรณีนี้มีบุคคลซึ่งไม่เป็นที่ปรารถนารักใคร่พอใจของบุคคลหนึ่งมีบุคคลพวกอื่นมาประพฤติกระทำต่อบุคคลนั้นด้วยอาการที่น่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจบุคคลโน้นก็จะเกิดความไม่พอใจอย่างนี้ว่าบุคคลเหล่านี้ประพฤติกระทำต่อบุคคลที่เราไม่น่าปรารถนารักใคร่พอใจด้วยอาการที่น่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจดังนี้บุคคลนั้นย่อมชื่อว่าย่อมทำความเกลียดให้เกิดขึ้นในบุคคลเหล่านั้นภิกษุทั้งหลายอย่างนี้แลเรียกว่าความเกลียดเกิดจากความเกลียดลักษณะของคฤหัสถ์ชั้นเลิศขหบดีในบรรดากามโภคีคฤหัสถ์เหล่านั้นกามโภคีผู้ใดแสวงหาโภคทรัพย์โดยธรรมโดยไม่เครียดครัดเกินไปจนทรมานตนด้วยครั้นแสวงหาโภคทรัพย์โดยธรรมโดยไม่เครียดครัดแล้วทำตนให้เป็นสุขให้อิ่มหนำด้วยแบ่งปันโภคทรัพย์บำเพ็ญบุญด้วยไม่กำหนัดไม่มัวเมาไม่ลุ่มหลงมีปกติเห็นโทษมีปัญญาเป็นเครื่องสลัดออกบริโภคโภคทรัพย์เหล่านั้นอยู่ด้วยขหบดีกามโภคีคฤหัสถ์ผู้นี้ควรสรรเสริญโดยฐานะทั้งสี่คือควรสรรเสริญโดยฐานะที่หนึ่งในข้อที่เขาแสวงหาโภคทรัพย์โดยธรรมโดยไม่เครียดครัดควรสรรเสริญโดยฐานะที่สองในข้อที่เขาทำตนให้เป็นสุขอิ่มหนำควรสรรเสริญโดยฐานะที่สามในข้อที่เขาแบ่งปันโภคทรัพย์บำเพ็ญบุญควรสรรเสริญในฐานะที่สี่ในข้อที่เขาไม่กำหนัดไม่มัวเมาไม่ลุ่มหลงมีปกติเห็นโทษมีปัญญาเป็นเครื่องสลัดออกบริโภคโภคทรัพย์เหล่านั้นขหบดีกามโภคีผู้นี้ควรสรรเสริญโดยฐานะทั้งสี่เหล่านี้ขหบดี
กามโภคีจำพวกนี้เป็นกามโภคีชั้นเลิศชั้นประเสริฐชั้นหัวหน้าชั้นสูงสุดชั้นบวรกว่ากามโภคีทั้งหลายเปรียบเสมือนนมสดเกิดจากแม่โคนมส้มเกิดจากนมสดเนยข้นเกิดจากนมส้มเนยใสเกิดจากเนยข้นหัวเนยใสเกิดจากเนยใสหัวเนยใสปรากฏว่าเลิศกว่าบรรดารสอันเกิดจากโคทั้งหลายเหล่านั้นข้อนี้ฉันใดกามโภคีพวกนี้ก็ปรากฏว่าเลิศกว่าบรรดากามโภคีทั้งหลายเหล่านั้นฉันนั้นแหละ